สวัสดีครับวันนี้จะชวนมาลองทำเอฟเฟกต์การเน้นบางส่วนของภาพนะครับโดยใช้สีนะครับอย่างในตัวอย่างนี้นะครับก็คือเราจะทำให้ส่วนอื่นของภาพเป็นขาวดำแล้วเฉพาะส่วนที่เราต้องการจะเน้นเป็นภาพสีนะครับวิธีทำครับง่ายๆนะครับก็เราเริ่มต้นที่ภาพสีธรรมดาภาพหนึ่งนี่แหละนะครับแล้วเราก็ทำการ Copy มันออกมาอีก1ชุดนะครับจากนั้นวาดภาพวงกลมครับวาดภาพวงกลมขึ้นมาในส่วนที่เราต้องการจะเน้นนะครับแล้วเราก็คลิกเลือกภาพนะครับคลิกเลือกที่ภาพนะครับแล้วกดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วมากดที่รูปวงกลมแล้วก็ไปที่ Format Merge Shapes Combine พอเราทำแบบนี้นะครับภาพที่เรา Copy ออกมาเนี่ยจะถูกเจาะเป็นรูตามรูปวงกลมที่เราวาดขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับเราก็แค่ทำการ move ภาพนี้ไปซ้อนทับภาพเดิมนะครับให้มันเนียนสนิทอย่างนี้นะครับแล้วก็มาที่ format color แล้วก็ปรับเป็น grayscale ครับจากนั้นถ้าดูแล้วภาพมันยัง contrast กันไม่พอนะครับเราสามารถไปที่ corrections แล้วก็ปรับให้ภาพขาวดำเนี่ยมันมีความเข้มมากขึ้นนะครับเพื่อให้ contrast มากขึ้นจากนั้นเราก็ใส่ animation เพิ่มไปนะครับแล้วก็ลองเล่น animation ดูนะครับเริ่มจากภาพสีนะครับแล้วพอเราปรับเล่น animation นะครับก็จะภาพที่เป็นขาวดำที่ถูกเจาะรูก็จะเฟดขึ้นมาทับนะครับก็จะได้เอฟเฟกต์ที่ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างเอฟเฟกตีฟในการที่จะเน้นส่วนสำคัญของภาพขอบคุณที่ติดตามชมวิดีโอจนจบครับยังไงอย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ